วันนี้อากาศดีแต่เช้าเลย มีแดดออกมาลุ้นกันสิว่าออสตินจะกินอาหารแค่อย่างเดียวคืออาหารสดโดยที่ไม่สนใจอาหารเม็ดเลยหรือไม่ แล้วขนมที่เคยกินเขายังจะต้องการอยู่หรือเปล่า เพราะว่าถ้าวันไหนอากาศดีๆออสตินเขาก็จะมีอาหารรออยู่ข้างนอกจำพวกต้นหญ้าดอกไม้ใบไม้ประมาณนี้เลยอาหารมังสวิรัติอยู่ข้างนอกรอเพียบเลยเผลอๆมีอาหารสดด้วยจะบอกให้มาลุ้นกันสิว่ากินอาหารสดเสร็จแล้วออสตินยังจะต้องการอะไรเพิ่มอีกไหมไปชมกันค่ะ